ท่านที่ใช้เบอร์มือถือที่มีเลข 03 หรือ 30 ไม่นับเลข 3 ตัวหน้าคือ 0xx นะคะ ในที่นี้หมายถึง 03 ใน 7 ตัวหลังของเบอร์มือถือเท่านั้น เลขคู่นี้มีพลังที่ไม่เหมาะสมสำหรับการทำธุรกิจเลย ไม่ว่าผู้ใช้เลขคู่นี้จะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้อย่างรวดเร็ว เอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ แต่จะเป็นคนใจร้อนค่ะ ระวังเรื่องการใช้วาจาควบคุมตัวเองไม่อยู่นะคะ มักทำให้ขาดสติ เครียดง่ายทำให้มักทะเลาะหรือมีปัญหากับผู้อื่นเสมอ ส่งผลให้งานต้องหยุดชะงักกลางคัน อีกทั้งเลขคู่นี้ยังส่งผลให้ผู้ใช้เป็นคนที่มีความคาดหวังในชีวิตสูง เมื่อมีปัญหาหรือไม่ได้ตามที่คาดหวังไว้ทำให้ท้อแท้ผิดหวังและเครียดง่าย แต่ข้อดีคือเป็นคนจับพิรุธของผู้อื่นได้แบบแยบยลเลยค่ะ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือระวังเรื่องอุบัติเหตุ เลขคู่นี้คุณไก่ไม่แนะนำให้ใช้ในเบอร์มือถือนะคะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตค่ะเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้เรารู้และมั่นใจไม่อยากให้คุณต้องรอคุณจะ